很大只。นาคมาเล่นอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ เลยไม่ร้อนนะคะ แต่เขากินปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากอยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นแต่เห็นไม่ชัด นี่ก็จะเป็นฝั่งที่คาเลาะอยู่นะคะเขามาเล่นกันตรงนี้ นานๆได้เจอก็อยู่กับเขานานๆหน่อยน่ารัก6 ตัว นี่ก็เป็นลูกๆเขานะคะ แม่เขาอยู่ในน้ำกินอิ่มพัก ลงน้ำกินต่อ จนถึงเวลาเที่ยง เขาก็จะไปนอน เล่นอยู่บนหญ้าน่ารักมาก เมื่อกี้เขาเคลื่อนมาตรงนี้นะคะ ตรงที่ดินนี้ค่ะ เราไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะค่ะ เราไปอยู่ฝั่งดูที่เขาอยู่ตรงข้ามกัน เพื่อนๆเขายืนอยู่ตรงนี้ก็ถ่ายรูปลิวจือลิว那边两
ตัว6 7ตรงนี้2 ตัวจะชิดซื้อป้าจื้อแล้วโอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะเราก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ